วิธีการกินง่ายๆแซ่บๆค่ะหอมใส่ลงไปเพิ่มความขมดีปากกังอย่าใส่หลายจัดเกี๊ยวเลือดอ่ะสวัสดีค่ะนักอีสานบ้านเขาค่ะมีเมนูมานำเสนอค่ะเป็นเมนูพื้นบ้านอีสานเขาค่ะย่างเสือค่ะนี่ค่ะย่างเสือกับเป็นชิ้นแบบนี้นะคะเฮ็ดจากเนื้อง้อนี่นะคะแต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าส่วนของเสือค่ะคือเนื้อติดมันนั่นเองค่ะเนื้อติดมันนี่จะย่างมีกลิ่นหอมเนาะเวลาจิ้มแจ่วเพียมันจะแซ่บเอาข้าวเหนียวจ้ำแล้วก็มื้อนี้ฟังก็สิเฮ็ดแจ่วเพียให้สู้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำค่ะกับผักพื้นบ้านหลายชนิดเลยค่ะมื้อนี้บ่ว่าสิเป็นผักอีเลิศเนาะผักสีหอมเปรย์ส่วนหลายก็เป็นผักที่ปลูกเองเนาะค่ะผักปลูกเองกับผักที่เกิดเองตามธรรมชาติค่ะมีซื้อข้าวเจ้าเนี่ยกับผักกะหล่ำผักกาดขาวนี่ค่ะพริกกระปลูกเองคือกันจ่านี่ผักพริกสดจากสวนเผ็ดๆหน่วยอวบๆเลยค่ะถึกฝนอวบดีย่างเสือมื้อนี้เนาะค่ะจิ้มแจ่วเพียแจ่วบีขมๆอำลำสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแซ่บๆค่ะจะมาหมักกันเลยเนาะอันนี้แมงวันลายค่ะหามมันบ่ได้มันก็อยากคือกันนี่ค่ะบังจากน้อยให้มันเข่าพริกเข่าเกลือหมักง่ายๆค่ะขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอีกอย่างแล้วแต่ความชอบเนาะค่ะถ้าอยากให้มันนุ่มก็ใส่น้ำมันหอยก็ได้แต่ว่าฟังที่ใส่น้ำมันหอยถ้าเฮ็ดเจียวฮอนนะเอามาย่างกับไม่ได้ใส่หรอกค่ะแต่คนหมักเนาะก็ใส่ท่าเกลือจักน้อยซีอิ๊วขาวจากน้อยนึงนี่ก็เป็นอันเซ็ตค่ะแล้วก็หมักให้เข้ากันขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะบ้านๆเขาก็ใส่มือนี่แหละค่ะเอาง่ายๆว่าเป็นสเต็กอีสานบ้านเขาซะเนาะบ้านเพิ่นก็ใส่พริกไทยใส่เกลือเฮ็ดสเต็กเขาก็เฮ็ดสเต็กอีสานคือกันให้มันเข้ากันมันจะได้เข้าเครื่องดีอย่างเสือไปถามมันเคียงเนื้อเพิ่นว่ามันคือเนื้อส่วนใดของมันนี่ฟังไปถามเนาะเพิ่นว่าเสือเพิ่นว่าหน่อยเสือก็อยู่ในป่าพุ่นเด้อก็เลยว่าโบแมนแต่เขาเอื่นแบบว่าเสือยังสินะขาลายยังสินะมันมีหลายแบบคู่ขั้นแท้นะกับอีหยังล่ะสบายนางอะไรยังสินะเป็นภาษาแบบภาษาพื้นบ้านที่เขาคุยกันนะจ๊ะยังเข้ากันดีแห้งแซ่บโบเป็นขั้นสมเลยนี่อย่างกล้องเขาหน่อยบอกขาแม่เด้เขาหน่อยกล้องน้อยๆกับเต็มติดอยู่ค่ะคนเต็มติดหนึ่งห่อนๆไม่ไหมส่วนนี้ละแสบเวลาเอามาย่างนะคะส่วนเสือนี่ละเนี่ยติดมันนี่แล้วค่ะเพราะว่ามันจะมีความหอมขึ้นมาเลยค่ะหอมเตะจมูกเขาเลยผู้ที่เพิ่นรับประทานเนื้อประจำอยู่แล้วเพิ่นจะมักเนื้อส่วนนี้เพราะว่ามันออกมาย่างแสบเนาะหอมเตะจมูก อันนี้คือเพลียค่ะเพลียงัวเพียก็คือขี้อ้อนค่ะขี้อ้อนของงัวขาดบ่ได้เลยค่ะเวลาเฮ็ดเจียว
บ่ว่าสิเป็นแจ่วฮ้อนหรือว่าแจ่วเพียแจ่วบีเวลาย่างเนื้อก็ต้องใส่เพียตัวนี้ถ้าบ่มีเพียก็ใส่บีเทียมก็ได้ค่ะถ้าหาบ่ได้เนาะควันเริ่มออกแล้วย่างเสือหอมเป็นทานอีกค่ะกำลังหน่อยสดๆใจเย็นๆอยากกินของแซ่บต้องใจเย็นจะได้น้ำมันจะเนาะนี่หน่อยลงอย่างเนี้ยจอดเลยย่างบ่โดนได้ตอนเนี้ยขอซิมตอนนี้มันกะทิหอมแน่น้อยนะหอมต้องสิเลยค่ะสุดยอดนัวดีพร้อมพริกขั่วเองค่ะมันเผ็ดใส่หลายบ่ได้เขาขั่วก็ขั่วเองหอมๆราคาเป็นวักเพียค่ะขี้วัวอ่อนหรือบ้านเฮาเอิ้นขี้เพี้ยนั่นเองค่ะบ่ใส่บดดอกจงไว้ใส่ลาบน้ำทำการเฮ็ดให้มันสุกค่ะแล้วก็เติมน้ำจักหน่อยนึงให้มันสุกก่อนนะจะเขาจังรับประทานตัวก็ได้เนาะค่ะสุกแล้วเรียบร้อยไปค่ะร้อนนี่ด้วยนี่ให้บาบุห่อนเนาะเทเพี้ยลงไปนัวขมอำลำโอเคมีนะขมกว่านี้อีกเด้ไปเก็บดีปากก้างนะเดี๋ยวที่แนะนำผักพื้นบ้านอีกชนิดนึงค่ะมากินกับลาบกินกับก้อยกินกับย่างแล้วแซ่บแป๊บเดียวทำไปมันหลาย
นี่ค่ะผักดีปลากั้งเด็ดยอดเด็ดใบมันไปกินขมคือบีเลยค่ะขมคือบีง้วนนี่ละอันนี้คือบีธรรมชาตินะคะนี่ค่ะผักดีปลากั้งเป็นเพื่อนเอาไปเฮ็ดย่อมผ่าอยู่ตัวนี่รายการ YouTube เพื่อนเอาไปเฮ็ดย่อมผ่าไฟเอาไปหนึ่งว่ามันออกสีงามดีปลากั้งซอยขาเขียงกับแก้มชั้นดีเลยหอมแท้เฮ็ดน้ำตกเนื้อนี่ก็เหมาะเลยได้ค่ะเนี่ยวิธีการกินง่ายๆแซ่บๆค่ะเอาผักมาห่อผักหอมใส่ลงไปเพิ่มความขมดีปลากั้งอย่าใส่หลาย ขมแห้งจัดแก้วผักอีเลือดไอผักโหระพาจับเราไปเอิ้นน้องเชโลมากินแล้วค่ะอร่อยเด้หอมวะหอมวะแซ่บเดี๋ยวแม่แม่มันคือมีมันมีสองด้านมันกับนุ่มหนักเขาเอ็นหนักเสือเอาไปมันเล้งเลยทั้งมันเล้งหิวมันยังตั้งเขานี่ป้าฟังเอายังลูกเอาเนื้อติดมันเอาเนื้อติดมันติดกันนะแม่เอาผักป่ะครับไอ้ทำมะเบิดเอาไว้ยำมะเบิด